ดีครับผมนายเจษฎาชักคทันบดีนักวิชาการเกษตรเทศบาลตำบลลงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับเทศบาลตำบลลงเหนือครับได้ดำเนินโครงการที่จะส่งเสริมให้น้องๆเยาวชนในพื้นที่ตำบลลงเหนือเนี่ยได้มีกิจกรรมในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนก็คือเราจะปฏิบัติมาช่วยงานปฏิบัติราชการภายในเทศบาลครับแต่ว่าปีนี้ครับ 2563 เนี่ยมีวิกฤตของโรคโควิด -19 เราจึงเน้นไปที่การมีส่วนร่วมของเยาวชนที่มีต่อการป้องกันโรคโควิด -19 ที่อาจจะเกิดขึ้นกับพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็ตำบลลวงเหนือของเราครับก็เลยเริ่มให้น้องๆที่มาช่วยงานราชการเนี่ยได้ศึกษาโปรแกรม e-learning เรื่องของกิจกรรมเยาวชนไทยกู้ภัยโควิด -19 เบื้องต้นเนี่ยมีน้องๆในกลุ่มแรกเลย10 คนที่เข้าร่วมกิจกรรมแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าจะให้น้องๆในกลุ่มต่อๆไปอาจจะเป็น20 คน30 คนหรือว่าน้องๆที่ในพื้นที่ของตำบลลงเหนือเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นี้ครับ